สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกนะครับกับดนตรีสมายบายครูชาตินะครับครับวันนี้ก็นะครับเราจะมากันในเรื่องของเสียงแล้วก็การกำเนิดเสียงนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับครับอันดับแรกนะครับเราจะต้องรู้ก่อนว่าเสียงและการกำเนิดเสียงเนี่ยมีแหล่งกำเนิดเนี่ยอยู่2เสียงหลักๆนะครับก็คือ1นะครับจะเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินั้นสร้างขึ้นนะครับแล้วก็อีกมีเสียงหนึ่งนะครับก็คือเป็นเสียงที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้นนั่นเองครับเด็กๆอันดับแรกนะครับก็คือธรรมชาติเนี่ยสร้างขึ้นนะครับเสียงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนั้นนะครับก็จะเป็นเสียงทั่วๆไปเช่นเสียงลมเวลาลมพัดผ่านตัวเราเนาะก็จะมีเสียงลมผ่านเสียงท้องฟ้าเวลาฟ้าร้องฟ้าผ่านะเสียงฝนตกนะครับเสียงคลื่นทะเลนะครับอันนี้เป็นเสียงที่ธรรมชาติทั้งนั้นเลยเกิดขึ้นเองโดยตามธรรมชาติแล้วก็เป็นเสียงของสัตว์ชนิดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช้างไม่ว่าจะเป็นแมวหรือว่าจะเป็นสุนัขอันนี้คือธรรมชาติสร้างขึ้นทั้งนั้นเขาเกิดโดยธรรมชาตินะครับอันนี้คือเสียงของธรรมชาตินะครับเป็นตัวอย่างเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นบ้างล่ะอันดับแรกเลยเสียงนาฬิกาปลุกใช่ไหมครับเด็กๆนี่เลยครับเสียงนาฬิกาปลุกเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองใครที่มีต้องตั้งนาฬิกาปลุกสำหรับในการตื่นนอนไหมครับนั่นแหละครับเสียงนั้นแหละเป็นเสียงที่พวกเราเนี่ยหรือว่าพวกมนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมาเองนะครับเสียงที่2นะครับที่สร้างขึ้นก็คือเสียงของรถไฟนั่นเองนะครับเวลารถไฟวิ่งเด็กๆจะได้ยินเสียงรถไฟนะครับวิ่งกระทบกับรางรถไฟเสียงดังพอสมควรซึ่งที่โรงเรียนของเรานะครับหรือว่าในเขตของบ้านโป่งเราก็จะมีรถไฟผ่านอยู่หลายเส้นทางเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเสียงรถไฟก็เด็กๆก็มักจะได้ยินบ่อยนะครับแล้วก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับผมเสียงที่3นะครับก็จะเป็นเสียงของกระดิ่งนะครับเสียงกระดิ่งนั้นก็เป็นเสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นอีกเหมือนกันนะครับก็สร้างกระดิ่งมนุษย์เนี่ยได้สร้างกระดิ่งขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ทำให้มันเกิดเสียงโดยการเขย่าการแกว่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเกิดเสียงขึ้นมาใช้สำหรับเป็นสัญญาณบอกกล่าวต่างๆเนาะต่อมาครับเป็นเสียงรถยนต์นะครับรถยนต์ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาอยู่แล้วเนาะโดยพื้นฐานก็คือคนสร้างรถขึ้นมาเมื่อสร้างขึ้นมาปุ๊บเวลาใช้งานเวลาขับรถก็จะมีเสียงนะครับทั้งเสียงแตรเสียงจากเครื่องเสียงของเราหรือว่าเสียงเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเสียงของมนุษย์สร้างขึ้นทั้งสิ้นนะครับต่อมานะครับเสียงโทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์ก็เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเสียงโทรศัพท์นั้นเอาไว้ใช้ในการติดต่อสื่อสารนั่นเองนะครับและอาวุธต่างๆเช่นปืนแก๊ปปืนลูกโม่ปืนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับทางการทหารหรือว่าใช้อะไรเราก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วมันก็เกิดเสียงค่อนข้างที่จะดังพอสมควรนะครับ นะครับทีนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของเสียงเครื่องดนตรีกันบ้างนะครับซึ่งเสียงของเครื่องดนตรีนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยหรือว่าดนตรีสากลนะครับให้เด็กๆเนี่ยหรือว่าหนูๆเนี่ยลองได้จำไว้เลยนะครับจำไว้เลยว่าเสียงเครื่องดนตรีต่างๆที่มีเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับเป็นเสียงที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้นนะครับอ่ามนุษย์อย่างพวกเรานี่แหละสร้างขึ้นเองนะครับโดยเริ่มจากการประดิษฐ์เครื่องดนตรีก่อนแล้วก็มีวิธีการบรรเลงเพื่อให้เกิดเสียงนะครับ
เพราะฉะนั้นเด็กๆจำไว้ได้เลยนะครับว่าเครื่องดนตรีต่างๆนั้นไม่ว่าไทยหรือว่าสากลนะครับก็ทำไมครับเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเสียงนะครับที่มีความช้าหรือว่าเป็นบทเพลงที่มีความช้านะครับก็จะเป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะให้ความเศร้าโศกเสียใจนะครับนะครับต่อมานะครับถ้าเป็นเสียงที่มีจังหวะค่อนข้างเร็วหรือว่ามีเป็นเพลงเร็วๆนะครับก็จะให้ความสนุกสนานคึกครื้นนะครับเสียงของเครื่องดนตรีนะครับอันดับแรกนะครับก็จะเป็นขลุ่ยนะครับซึ่งขลุ่ยก็จะเป็นเครื่องดนตรีไทยนะครับเครื่องดนตรีชิ้นที่2นะครับหน้าตาแบบนี้ก็จะเป็นกลองทัดนั่นเองนะครับเครื่องดนตรีชิ้นที่3นะครับก็จะเป็นชิงเครื่องดนตรีชิ้นที่4นะครับก็จะเป็นระนาดเอกและเครื่องดนตรีชิ้นที่5นะครับก็จะเป็นสอด้วงนะครับในวันนี้นะครับคุณครูก็จะเอาตัวอย่างภาพนะให้เด็กๆได้ชมก่อนนะครับว่าเครื่องดนตรีที่คุณครูยกตัวอย่างนำมาให้ชมนั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวคุณครูไว้มีโอกาสแล้วเดี๋ยวจะถ่ายทอดคลิปเสียงของเครื่องดนตรีชนิดต่างๆให้เด็กๆนั้นได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสรุปความรู้นะครับวันนี้นะครับก็คือเสียงเกิดขึ้นจากแหล่ง2แหล่งนะครับคือ1ธรรมชาติสร้างขึ้นใช่ไหมครับ2เป็นเสียงที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้นนะครับแล้วก็3จะเป็นเสียงของเครื่องดนตรีนะครับซึ่งคุณครูได้ให้รับรู้รูปร่างหน้าตาไปแล้วนะครับว่าเครื่องดนตรีที่ให้ชมวันนี้นะครับมีชื่อว่าอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มีลักษณะรูปร่างนั้นเป็นอย่างไรนะครับนะครับทีนี้นะครับการบ้านของคุณครูในวันนี้นะครับก็จะให้เด็กๆนั้นลองทำท่าเรียนแบบเสียงหรือว่าทำเสียงเรียนแบบนั่นเองนะครับมาอย่างละ1เสียงโดยเสียงธรรมชาติสร้างขึ้น1เสียงครับจะเป็นเสียงอะไรก็ได้ที่เด็กๆเรียนแบบได้เนาะแล้วก็เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นอะไรบ้างเด็กๆเรียนแบบได้อยู่แล้วนะครับและเสียงเครื่องดนตรีเด็กๆลองค้นหาใน YouTube ฟังดูนะครับว่าเสียงของเครื่องดนตรีดังกล่าวนั้นหรือว่านอกเหนือจากที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูก็ได้นะครับลองไปเสิร์ชหาดูนะครับว่าเครื่องดนตรีที่เด็กๆชอบเนี่ยจะมีเสียงเป็นอย่างไรไหนลองทำเสียงเรียนแบบมาให้คุณครูฟังกันดูนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบเรื่องของเสียงนะครับแล้วก็การกำเนิดเสียงนะครับเอาไว้มีสาระดีๆแล้วครูจะนำมาฝากอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับครับสวัสดีครับ